ให้เหมือนมันเหมือนกันใช่นี่คือภาษาคือต้องสาแกะมาแล้วคือล้อนะคะก็จะวางตรงนี้ให้ต่อพร้อมกันเลยปะคือมันจริงใจอ่ะพี่บอลเฮ้ยไม่ได้อ่ะท่านผู้ชมมันต้องยังไงอ่ะมานี่นี่มันมีเกลียวอ่ะมานี่นี่ต้องหมุนไปเรื่อยๆค่ะคุณไม่รู้จักเครื่องมือหรอคะมันกดยากเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเนี่ยมันต้องประกอบเล่นต่อประกอบเล่นจริงด้วยไม่ลงอ่ะไม่ต้องใช้อะไรต่อไหมดูวิธีการแล้วนะครับเราได้จากคุณมาหานะครับแล้วก็กดแรงแล้วเราก็จะทำตรงๆนะคะกดไม่ค่อยแรงอ๋อมาพี่ทำให้ปุ๊บเราก็ใช้เครื่องมือทำนะกระชึบได้แล้วเนาะมานี่เขาก็จะมีกระดาษโฟมเครื่องมันยกอันนี้ก็จะมีโฟมเหมือนกันกระแทกเหมือนกันนะครับจะเอายางนี้เอามาใส่อย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาสายนะคะมันก็จะมีเกลียวด้วยเดี๋ยวแต่เสร็จแล้วก็จะทำให้เราหน่อยอันนี้เราทำไม่เป็นนะคะแล้วก็เราจะมาประกอบกันตรงนี้นะคะอย่าดิเอานี้เสียบให้เราไหนพี่วะเสียบให้เราอันนี้เหรอไม่ได้อันนี้มันต่อยาวก็ได้ต่อนี่เราจะต่อยาวก็ได้นะครับมันต่อเกี่ยวจะออกก็ได้นะคะมันซื้อมาแพงไม่ใช้ไม่ได้นี่ครับแค่นี้ปลาคุ้มๆเลยแล้วก็เรามาเสียบกันนะคะไหนเสียบตรงใส่ไม่ได้แล้วก็จะใช้ได้ค่ะได้จะเสียบแบบตัวนี้ก็ได้นะคะแบบนี้หรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้นะคะดูดอย่างนี้นะ Oh my god แล้วก็มันจะเปลี่ยนได้นะคะเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วก็เสียบอย่างนี้นะแล้วก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งอันนี้มันจะดูดฝุ่นอันนี้ก็ดูดฝุ่นมาดูดน้ำได้ด้วยนะดูดอย่างนี้แล้วก็นะครับเราก็จะดูดได้สองแบบแล้วก็อันนี้นะคะสำหรับที่สูงนะคะใครตัวเตี้ยก็ใช้เก้าอี้ใครตัวสูงก็ไม่ต้องใช้เก้าอี้นะก็จะดูดก็จะอย่างนี้เนาะแต่ว่าต้องเอาสายด้วยนี่เดี๋ยวผมสายมันก็จะยาวนะคะทุกคนอยากฟังเสียงหรือยังครับอยากฟังเสียงกันหรือยังและตอนนี้นะครับก็มีล้อนะครับเพื่อเข็นไปเข็นมาได้มันยาวมากเลยนะคะเนี่ยนี่นะครับตัวผมจะลากไปถึงตรงนั้นนะมันก็จะไม่มีแอร์เป็นโฟยนะทำได้แล้วนะถ้าเกิดมันยาวอีกก็แค่อีกตึงได้
อู้